Hey guys, and welcome back to another video. My name is Vicky. Thank you so much for coming back and watching another reaction. Hit the like button, hit the subscribe button, and the notification bell so you get notified every single time that I drop a new video. Today I am going to be reacting to another HighwayTurtle2 compilation. This is episode 66, Nakhon Phanom. I hope I said that right. Probably not. But this is after the Engfa drama that came out when she was in Singapore. If you guys didn't watch the last reaction to the HighwayTurtle2 video, make sure you watch that if you don't know what drama I'm talking about that happened with Engfa. But let's see how the world continued on. Let's see what happened. Let's see what, how things changed. Boss said that he was going to change Engfa's whole team around her. She was going to get new people that were going to manage her and watch over her. So let's see. If you guys are ready, let's do it. Looks like we're starting off with Charlotte and Marima and Alive together. I don't think I've ever seen this one. One day to exercise. Sick pack. ก็พูดไปสิฉันก็เล่นของฉันอยู่ นั่นแหละก็คือ distract ว่ะ นั่นแหละก็คือเราไปหาหมอ เซตน้องชา6เซตให้มีใครอยากรู้อะไรไหมดีกว่า มีใครอยากรู้อะไรหรือมีใครอยากถามอะไรเรา2คนไหม หรือว่าพี่ๆในนี้ จะเอาตั้งแต่ตอนไหน เจอมาทุกรูปแบบเราดีๆเนาะเราดีๆเนาะวีรกรรมเด็กหลังห้องนี่หลังห้องเราหลังห้องปะนี่หลังห้องเหรอก็หลังไม่อยู่ข้างหน้าไม่ใช่หรอแล้วแต่มึงก็อยู่หน้าอยู่ห้องเดียวกันเหรอคะใช่ค่ะคบกันมานานแล้วค่ะไม่รู้จะเลิกคบกันวันไหนกันเร็วๆนี้ไม่สามารถเลิกคบได้เพราะหนูรู้ทุกอย่างของมันเหมือนกันป้าก็รู้เลิก ไม่เคยทำตัวไม่ดีไม่เลิกคบมันไม่ได้หรอกค่ะมันกุมความลับไปเยอะใช่มันกุมความลับไปเยอะชากับม่ารักกันมากแค่ไหนคนลุกไหนพูดไปซิวรักฉันมากแค่ไหนพูดสิเขาถามแบบแฟนคลับถามว่าต้องตอบกินอยู่หมดแล้วจะกินอะไรไม่ต้องเขินมันอร่อยมีอีกไหมคะใช่ค่ะบอกตากันแล้วก็บอกรักกันไม่ได้คนลุก You can't do that with your sister. มันไม่ได้แค่บอกรักเฉยๆคนลุก She really got goosebumps. So they're not even the love you too type. Sweetly, wow. งานเซ็นเตอร์เร็วๆ work presenter. ใครบอกใครคะให้ใครเริ่มก่อน1 2 3 Not the paper scissors rock to see who says I love you first. แล้วทำไมน้ำตาต้องคอด้วย Why teary? จะร้องไห้ This is terrible. พูดคำว่ารักกันไง They've never said love. มันก็มีคำพูดอยู่ในหัวไงแล้วเราก็พูด I can't get them out. Wow. บอกแล้วสิพูดออกมา Just say. ขอบคุณนะที่คอยอยู่เคียงข้างแล้วก็ Look, Charlotte's like swallowing like. แล้วก็กูรักมึงนะ I love you too รักมากๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็เป็นไปได้ก็อยากจะเป็นเพื่อนกันอย่างนี้ไปนานๆแล้วเลิกคบกันไม่ได้หรอก We can't break up. การบอกรักของหนู Yeah, Charlotte cheated. She said I love you too, but she didn't. She was like I love you too, like didn't say it in her eyes. They're cute. โอ้เดี๋ยวจะร้องเพลงด้วย ไม่ต้องจ้าแกเก็บเสียงไว้รอในห้องน้ำดีกว่าแรงมาก แต่มาร้องเพลงเพราะนะเป็นคอรัส Yes, of course. มันแบบตึงเปี้ยเลยสักพักหนึ่งนี่ก็เลยบอกว่าโอเค เล่าไปดิ โอเคมันต้องแกะนะคือมันต้องเปิด
เป็นอะไร ก็ขายไปด้วยไง โอเค เดี๋ยวเขาไม่รู้ เอาเป็นว่าก็คือต้อง ไม่เผา ไม่ ไม่เผากูบ้างเลยเหรอวีรกรรมสมัยเรียนอะ มันยากก็มันไม่มีไงเป็นคนโดนแกล้งไงคนนี้แกล้งไง ใบมี ไม่ค่อยมี ก็ที่มึงแกล้งกูมึงแกล้งในบ้าบอกความชั่วของมึงไปสิ ความชั่วไม่มีแต่ว่าจะชอบแบบความรู้สึกมันช้าแล้วแบบคนจะกินข้าวไปต่อแถวนู่นนี่นั่นก็กินอะไรกันเพื่อนกินไป5 จานแล้วตัวเองยังไม่ได้ข้าวเลยประมาณนี้ก็แต่เป็นเพื่อนที่น่ารักค่ะเรามาเป็นคนที่ถึกบุกบึนมากสมัยก่อนอะด้วยความที่เราก็เป็นสาวร่างเล็กมาแต่ไหนแต่ไรแล้วผอมมากผอมเหมือนแบบไม่มีข้าวจะกินแต่คือก็มีกินนะแต่แค่ไม่เอาเป็นผอมมาก เขาเรียกว่าอะไรอะกรรมพันธุ์ของชาร์ลอตที่เขาแบบตัวเล็กอยู่แล้วอะไรเงี้ย และนี่นางก็คือ ตัวใหญ่ นางก็คือไม่ได้ดูแลตัวเองไงก็คือแบบก็ปล่อยก็กินก็ Happy ทำไป ไม่ค่ะมึงก็ไม่ดูแลตัวเองแต่มึงร่างเล็กค่ะมึงไม่ต้องมาด่ากูค่ะพอกันค่ะชาร์ลอตชอบมึงวันนี้กูไปบ้านมึงนะชาร์ลอตชอบแบบมึงสระผมให้หน่อย ใช่เป็นคนที่เกลียดสระผม ชาสระผม สระผม ให้ ให้หน่อยดิแล้วก็ สระผมให้หน่อยแล้วใครสระนี่สระ เป่าผมให้หน่อยดิ อันนี้ก็สระนี่ก็เป่าผม หรือถ้านอนด้วยกันก็จะแบบว่าเกาหลังให้หน่อยดิ เวลานอนอ่ะมึงลูบ หัวเกาหลัง ลูบ ให้หน่อยเนี่ยมันก็เป็นมันก็น่ารักเห็นไหมมันไม่ใช่การเผาหรอกมันเป็น They're cute. Is it not common to shower and wash your hair? I want to take 3-person's photo like this for a long time. Failure can always stand up again strongly. This baby Eng. Solo event. Oh. She looks so nervous to see that, like, if people came to her event by herself. I bet she's, like, super surprised. Oh. An empty bag. Who gave that to her? I want to see who was clowning her. Aw, cute. They get so many gifts. I wonder where they keep them all. So happy. Engฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand 2022 ค่ะ โอเคค่ะก็คือ EP นี้จะพูดถึงเกี่ยวกับแรงบันดาล Wow, ใจ she's นะ cried a คะ lot. ตั้งแต่ Look at how เด็ก swollen her จน eyes โต are. เลยอยากให้นิยามความเป็นตัวเองมาสัก3ข้อที่บ่งบอกว่าฉันนี่แหละคืออิงฟ้าวราหะ ข้อแรกก็คงจะเป็นไฟเตอร์ค่ะเพราะเราก็สู้หัวชนฝาเหมือนกันกว่าจะประสบความสำเร็จในตอนนี้ได้ใช่ไหมคะ2ก็คือน่าจะเป็นแดดดี้ดีกว่า แต่ไม่ได้หมายความว่าแบบเป็นแดดดี้นี่นะคะแต่หมายถึงว่าแบบหนูจะมีความเป็นคุณพ่อสูงมากพ่อเราอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคิดการอ่านการใช้ชีวิตต่างๆคำสอนต่างๆที่เขาสอนเอาไว้ตั้งแต่ตอนเด็กแดดดี้ที่ไม่ได้แปลว่าเข้าใจตอนแรกแบบแรกนี่คือแดดถึงนี่ถึงแดดดี้อีกแบบนึงเลยแบบหลุดขำไปโอเคเหลืออีกอย่างหนึ่งค่ะลูกอีกอย่างหนึ่งนะคะ beauty queen ละกันค่ะ
วันนี้ถ้าอยากจะขอบคุณอะไรสักอย่างหนึ่งอยากจะขอบคุณใครคะแล้วเพราะอะไรอยากขอบคุณตัวเองเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆถ้าเราไม่ได้รักตัวเองหรือว่าเราแบบไม่ให้ค่าตัวเองก็คงจะไม่มีวันนี้อะไรเงี้ยขอบคุณที่แบบผ่านอะไรมาเยอะมากตั้งแต่ She has gone through a lot ตอนนี้หลักในการใช้ชีวิตของอิงฟ้าค่ะที่ทำให้อิงฟ้าเป็นทุกวันนี้เพราะอะไรเช่นคำสอนคติหรือว่าเป็นคำสอนอะไรบางอย่างที่มาจากคุณพ่อก็ได้ถ้าเป็นคำสอนที่หนูใช้ทุกวันเลยนะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป5 คำอะไรเงี้ยซึ่งเราแบบมันใช้ได้จริงอ่ะเวลาที่หนูแบบทะเลาะกับแม่เมื่อก่อนตอนเด็กหรือว่าโดนแม่ดุอย่างเงี้ยหรือทะเลาะกับเพื่อนหรืออะไรก็ตามก็จะบอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอย่างเงี้ยก็จะไม่ว่าเราจะทุกข์หรือเราจะสุขยาที่ดีสำหรับอิงฟ้าที่จะสามารถเปลี่ยนเรื่องแย่ๆเป็นพลังบวกได้เนี่ยคืออะไรยาที่ดีหนูว่าแบบ yourself เลยอะคือที่ตัวคุณเองเลยไม่มีอะไรที่จะช่วยหนูว่าสิ่งที่จะทำให้คนสามารถ move on จากปัญหาต่างๆไปได้หรือเรื่องร้ายๆเรื่องแย่ๆอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตคือต้องนึกถึงตัวเองให้ได้มากที่สุดดึงสติกลับมาให้ได้มากที่สุดนอกเหนือกำลังใจจากคนรอบข้างแล้วหนูว่ากำลังใจจากตัวเองสำคัญที่สุด It's true วันนี้ขอบคุณอิงฟ้ามากๆนะคะก็รู้สึกพิเศษมากเลยที่ได้มาคุยกันในวันนี้หวังว่าวันนึงLooks like someone watched the interview ให้ทั้งพี่วัดทั้งองค์กรแล้วก็น้องเนี่ยกลับมาได้ก็กลับมาได้จริงๆนะฮะอันนี้ที่แม่ดีใจว่าปัญหามันก็ยุติและคลี่คลายไปในทางที่มันควรจะเป็นอย่างที่ก็ส่วนตัวพี่สาวน้องเองก็ได้ขอโทษซึ่งอ่านแล้วทุกคนก็แฮปปี้นะแม่ว่านะก็ถือว่าเป็นแม่ว่าน้องจะเข้าใจแล้วนะว่าสิ่งไหนควรโฟกัสก่อนสิ่งไหนควรเก็บไว้เป็นเซคันด์หรือที่3ที่4ที่5อะไรอย่างเงี้ยมีใครคิดถึงไหมคิดถึงช่วยคอมเมนต์บอกใครคิดถึงพี่ฟ้าบ้างเราคิดถึงเราไม่เจอนานไหมก็ไม่เจอล่าสุดก็ที่งานเนาะแต่ว่าน้องงานเยอะมากจริงVery obvious. PIFA generally avoided eye contact with the camera, worrying face, because this is her first live after the drama. But thanks to many supportive comments, she's beginning to look at the camera more. ทุกคนนะคะคิดถึงด้วยได้ป่ะคิดถึงด้วยได้ป่ะ Another funny ship just sailed. Not serious. Oh, wow. Right. Because poor Engfa can't be standing next to someone without someone shipping her with them. Hurry back after you're done. อิงโก้คือใคร What's Inko? คือปูชนียบุคคลที่ชอบนอน An ancestor. เป็นแบบคนคิดค้นศาสตร์ของการนอน Best in class. ได้ดีที่สุด Don't do Coco like แม่ว่าที่น้องกลับมาได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่พี่วัดขู่ว่าถ้าไม่ทำจะให้โกโก้ไปนอนด้วยอันนี้แม่ว่าคือบทลงโทษที่น่ากลัวมากน่ากลัวไหมIs Coco that scary? อิงฟ้าก็เลยต้องรีบทำทุกอย่างเพื่อที่จะไม่ให้พี่วัดบอกว่าโกโก้ไปนอนเนี่ยแบบนั้นเรื่องนี้คือเรื่องใหญ่นะ Why? ถ้ามันซีเรียสมากก็จะให้โก้ไปนอนด้วยซึ่งแม่ว่าอย่าให้ถึงเหตุการณ์นั้นเลยนะคะแม่สงสารน้องสงสารอิงฟ้ามากถ้าโกโก้ไปนอนด้วยฉันบอกเลยนะคะSo random. You know, Coco sings too? Pageant manager, the one and only hug song.เราต้องฟิชเชอร์ลิงกันไหมคะก็ใจมันหลงมากมากกันเลยต้องหาตัวคนน่ารักจะยึดใจไว้ยังไงก็คงไม่ได้ระหว่างรอคนมาดูเราใจมันหลงมากไหมหลงเปล่าถามไปหลงเปล่าหลงพี่ฟ้าไหมอ่ะเขินแท้ก็มาจริงเหรอเลยอิงโก้เดี๋ยวพี่เป็นคนเริ่มนะเป็นคนพูดเองอิงโก้นะไม่ก็คิดถึงจริงๆไม่ได้เจอกันหลายวันเป็นห่วงอยู่แต่ตอนนี้กลับมาแล้วในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิมนะคะเช่นกลับมาในเวอร์ชันที่ยังไงเล่าสิที่มันต้องดีกว่าเดิมที่มันกินไม่หยุดใช่ไหม
She eats when she's nervous, so yeah. มีฝาวอล์กใช่ไหมซิกเนเจอร์นี่ซ้อมจนหงายท้องหงายไส้อยากฟังมั้ยเนี่ยแกมันหลงมักๆแล้วนะทุกคน Coco's face is like ฟ้านะคะจะให้ฟ้าเล่าให้ฟ้าเป็นไงบ้างอยากฟังจริงใจมันหลงมักๆอ่ะเนี่ยลากมาแกงใช่ไหมไม่เอามันร้องเพี้ยนนะเธอร้องได้ไม่แล้วก็อีก10 กว่าวันเองค่ะที่อิงฟ้าจะไปแล้วเราก็อยากให้เป็นกำลังใจโดยการอะไรเหลือ9แล้ว9โอ้ยแหม9 วันก็จะไปแล้ว9 วันก็จะไปแล้ว Yeah, Engfa does not look herself to hide shyness, right? เราไม่เคยมานั่ง Poor girl. เริ่มอิงฟ้าเริ่มให้ เขาต้องคนตั้งคีย์ไง Set the song key. เกิดใจมันหลงมากก็เลยต้องหากับคนน่ารักจะยึดใจไว้ยังไงก็คงไม่ได้เสียงเพราะนะเอาจริงอ่ะเอาเวลาร้องแบบนี้ She's like มันก็พอได้แต่พอขึ้นเวทีแล้วมันแบบไม่รู้ทำไมมันเพี้ยน Don't know why it's out of tune. ก็เป็นตำนาน Yeah, it didn't sound too great when she was on stage. พูดถึงเรื่องนครพนมนิดนึง อ๋อพรุ่งนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนไปให้กำลังมันจะไม่ได้เขาเรียกอะไรเป็นอีเวนต์สุดท้ายของซีซั่นนี้ที่ไม่งั้นก็คือจะเจอกันอีกทีคือหลังจากกลับมาจากอินโดไปให้กำลังใจกันได้บ่ายโมงเนาะพรุ่งนี้ก็จะมีใครไปบ้าง ชาลอต มีพี่ปาแล้วก็ชาลอตนี่หนูแล้วก็ชาลอตไปนะคะก็ไปส่งที่สนามบินได้หรือว่าใครที่อยากจะไปร่วมงานมิสแกรนด์นครพนมI lowered your voice when mentioned Charlotte. Wow, boss. รู้สึกยังไงก่อนเก็บตัวก็ตื่นเต้นนะแต่คิดว่ามันต้องสนุกอะมันต้องสนุกพูดตรงๆว่าเราตัดความกลัวออกไปแล้วก็พยายามจะมองว่าเฮ้ยเนี่ยเราจะเจอเพื่อนอีกประมาณ70 กว่าคนแล้วก็เป็นเพื่อนต่างชาติที่เราแบบมันหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายวัฒนธรรมมันจะยิ่งทำให้เราแบบพยายามจะตัดความกลัวออกไปแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรช่วงเวลาที่เราก็จะได้พิสูจน์ตัวเองพิสูจน์ศักยภาพของเราว่าเราก็สามารถ That's a good way to think of it. มีซิกเนเจอร์ เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเราไปอยู่ในกองอันนี้คอมเมนต์แนะนำนะคะว่าสมมติว่าเราอยู่ในกองแล้วมันเป็นภาษาที่เราไม่สามารถ Use hand language. ใช้ภาษาตัวเองไม่ภาษาตัวเองว่าไงห้องWhere the toilet ไปทางซ้ายทางนี้หรือว่าบ้านชาย Chill out, Coco. ได้เจอแน่ They'll จะ see รู้ me. ว่าแดดดี้มันเป็นยังไง จริง Yeah, she's gonna go meet so many friends, huh? ฝากเป็นกำลังใจแล้วกันอ่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะแล้วก็คือทุกอย่างยังคงทำเต็มที่เหมือนเดิมแล้วก็เผื่อมันแรงกว่าเดิมด้วยอย่างที่บอกว่าไฟมันกลับมาเยอะมากๆนะคะเห็นในความตั้งใจแล้วก็เชื่อว่าน้องทำได้แล้วก็แฟนคลับทุกคนก็เมื่อกี้อ่านคอมเมนต์เหมือนมีคนบอกว่างอนด้วยอย่าเพิ่งงอนนะคะเดี๋ยวได้เจอแน่ฟ้ามาแน่มันก็ง้อไม่มีอะไรหรอกธรรมดาคนรักกันตอนนี้งอนเพิ่มอีกงอนหลังเดิมยังจะมีหน้ามันยิ้มอีกเหรอยังจะมีหน้ามันยิ้มอีกเหรอ I'm not alone then. I just rambled. I didn't want to see her face. Then she just smiled and laughed a bit. I subconsciously smiled back. Facial muscles. You don't cooperate. So annoying. Why would you not want... Oh, because you were sulking? Oh. ยังเป็นกำลังใจกันได้เรื่อยๆนะครับสำหรับ The collagen. คอลลาเจนเนาะก็กด ถึงใจเราอีฟ้าเสมอสั่งแล้วค่ะเก่งมาก อยากให้เอาไปลองกันด้วย เพราะว่ามันเป็นของดีจริงๆเนาะดูแลตัวเองแล้วก็ พูดไปก็ไม่ได้หรอกต้องลองเอง ที่สุด ลองอะไรอ่ะลองรักได้เปล่าแล้วก็เล่นอีกอิงโก้ตั้งน้องอิงโก้คือเดือนสมาธิ 3 members. อิงโก้มีหนูมีพี่ตาย้อนเข้าไปคน Boss.
of the ship is Nam. Who's Nam? ไม่ตื่น1 เดือนนะเฝ้านี่คือนอน1 เดือนนะกูว่าอิงหลอดต้องเกลียดกูแน่ Englat gonna hate me. ดอบอิงหลอดต้องเกลียดกูดอบอิงโก้นี่คือแบบเขาใช้ชีวิตด้วยกัน1 เดือนเลยนะเธอ Their life together for a month. จริงห้างแตกจริงแล้วฉันก็ยังไม่ได้คุยกับชีเลยก็ห้างแตกจริงๆเมื่อวานคนจะเยอะชีไม่เชื่อฉันชีแบบโอ๊ยพี่โฟมันจะเป็นไปได้หรออะไรเงี้ย Aww. I like his shirt. First time they met after the drama. Fans expected to see this again. Oh. HighwayTurtle2, please put a trigger warning next time because sheesh. So awkward. I don't see why it would be like that because you can tell that they were like, they didn't do anything. Like, Engfa didn't do anything to Charlotte that Charlotte probably wasn't already kind of aware of. 14 centimeters. Standing close but no conversation. Season 2 just began. Oof. I can see, yeah, not wanting to cause like a big... Someone came to the rescue. Aww. Like, Engfa's probably already like really worried to see fans again. So they didn't want to make like huge scene, you know? Aww. Shirley, are we taking him? I think, you know, for the chance to see Englot having eye contact while talking. Oh man. Wrong province. Wait, was it? Nakhon Phanom? She didn't even know where she was going. Poor girl. I'm going to see both of us in Nakhon Phanom. Nakha. Yeah. And will we ever see all of those pictures and videos? Probably not. Shave the mustache. Wow. They're both like, yep. Yep, very much so. ไม่ใช่แนะนำความเชิดแนะนำกรรมการเขาก็ยืนเชิดแค่นั้นสวัสดีค่ะพี่ฟ้าฝากไลฟ์ค่ะทุกคนแล้วอะไรเอาไว้ทำไมเอามือสินตาคามือตาคูก็ดูหน้าเราไปก่อนแหละค่ะจะไม่เล่นIGแล้วไม่ยอมให้modifyสักทีเจอจองเหรอโอ้โหเป็นล้านรอบมาแล้ว A million times. นั่งแบบนี้ Oh, not the SpongeBob meme. อาจารย์เป็นภาษารูและอาจารย์นึกว่าอาจารย์ไม่รู้แต่อาจารย์ตอบกลับเป็นภาษารูนี่ไม่ชัวร์นี่ก็ด่าได้เต่าผมเราจะรู้สึกยังไงถ้าน่ะ
มันแบงค์อ่ะ ท่าอะไร มันลืมว่าหนูจะพูดอะไรอ่ะพี่เต๋า ตอนไหนอะท่ายิบ จะพูดอะไรวะ เมื่อกี้เห็นมองเขาออกไปข้างนอก ยิบชั่วโมงนี้ว่าคัน เต๋าควรกินยา ไปกิน กินหนูจะเบลอ เขาเปิดตลอด ไปมาห้างขา อร่อย กินให้ตรงเลย แต่จะเบลอ เอามาหรือเปล่า เอามาจะเบลอเบลอเลยออก เล เลย ย ว่าดักแผลปะ มันจะแบบเครื่องมันจะดีเลย์ The plane will be delayed. มีกับตันอยู่ มีกับตันอยู่ แต่นางมาไวนะ แล้วก็แป๊บนึงนะหนูจะทำอะไรเราจะต้องกินยา What do you do in that situation? อยากกินน้ำเย็นห้ามกินยาแบบเย็น ทำไมอ่ะ วิจัยจากหมอบางทีนะถึงเท่านั้น Hmm? Coco's watching. I don't ship, but with P being quite weak and emotional. Today, no one got to see her face and be close. I was trying to look after her so well. No one cares for P very much. Yeah, she does. ฟ้ายิ้มหนึ่งทีได้ไหมชื่นใจหน่อยตายกูตาย In that situation, you're supposed to take your medication as prescribed, like Charlotte said. If it makes you confused, if it makes you like feel like you're not all the way there, no, หนูจะไม่หยุดถ้าพ่อกับแม่ยังไม่สบาย then you should switch medication because that's not the right one for you. จะไม่หยุด เมื่อไหร่ที่เห็นว่าหนูมีออดี้นั่นแปลว่าเงินในธนาคารหนูมีประมาณพูดได้ปะ100 ล้าน ไม่แต่เขาอาจจะซื้อให้เราเลยก็ได้ ไม่เอาอยากซื้อเองทำไมเธอเป็นคนเลิศจังเลยอ่ะไม่เอาอยากซื้อเองมันจะแบบเราได้มาด้วยเงินหยาดเหงื่อการทำงานของเรา And she does have her Audi now, doesn't she? รอก่อน Hey, Eva. วันนี้มันก็แปลกๆนิดนึงเพราะว่าเราเป็นกรรมการทั้งที่ก่อนหน้านี้เราเคยแบบอยู่บนนั้นอะไรเงี้ยเราเลยไม่เข้าใจฟีลว่านี่กรรมการเขาจะต้องดูยังไงอะไรเงี้ย Miss Healthy wants a stack. HighwayTurtle2 with the shade. No. I'm glad Engfa felt like she could, continue to be herself around Charlotte. And Charlotte wasn't judging her. That's good. เพิ่งกินยาไปไม่ใช่หรอ กินไม่ได้มันน้ำมันลงลิปใช่ไหมไม่ใช่หรอ กินไม่ได้มันน้ำมันลงลิปใช่ไหมEngfa didn't really like that. She was like, do you not see the camera right there? Time and place. Time and place. Oh, man. เพิ่งกินยาไปไม่ใช่หรอ กินไม่ได้มันน้ำมันลงลิปใช่ไหมเนี่ยหนูต่อยพี่ฟ้า เราเล่น เป็นกำลังใจเพราะลูกสาวก็คือ Charlotte's always taking part of Engfa's dress. Engfa's always wearing like long dresses or whatever, and Charlotte's always like covering up with her dress. Yup. I was just about to mention คณะ that. กรรมการท่านต่อมาคุณ Charlotte Austin รองอันดับ 5 Miss Grand Thailand 2022 และอีกหนึ่งท่านที่ขาดไม่ได้ครับ คุณอิงฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand 2022 ครับ Oh, not the let's walk together. กลับบ้านเพราะได้รับการต้อนรับอย่างดีจากทุกๆคนนะคะ แล้วก็อันดับแรกเลยคือ ได้ข่าวว่าอีกอาทิตย์เดียว อาทิตย์หน้านี้แล้วเราจะเดินทางในฐานะ Miss Grand Thailand ค่ะจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะจะเอามงกลับบ้านเราให้ได้ค่ะ อยู่ด้วยกันไปนานๆรักกันไปนานๆนะคะ แล้วก็
เป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าแล้วก็เพื่อนๆที่จะต้องส่งออกด้วยนะคะครับผมและนี่นะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับรางวัลจากผู้สนับสนุนทุกท่านเลยนะครับและแน่นอนครับว่าเชิญคนนี้คือตัวแทนของจังหวัดนครพนมในฐานะมิสแกรนด์นคร What a gentlewoman ตลอดออสตินนะครับรองอันดับ5มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 มอบสัญชาพายและ Provincial Director ของเรานะครับให้เกียรติในการมอบโทรฟี่และช่อดอกไม้แสดงความยินดีครับตลอดระยะเวลา1 ปีครับขอเรียนเชิญครับ She looks like her. She looks like she's starstruck in between them though. She can't stop looking at both of them. They're making it seem like Charlotte didn't like that girl looking at Engfa. What am I doing here? She did look a little awkward in between them, huh? It's my fault to be such good looking. To be too handsome, can't help it. What happened? Oh, right in the middle of taking photos with everybody. Yep, that does look like an anxiety attack. She's very much focused on the ground. Just walk. Yeah, and then Engfa immediately would like her face full of concern. I don't even think Charlotte said anything to her. I think she was just like freaking out. She was just kind of rocking back and forth, and Engfa was like, "Whoa, are you all right?" Damn. It didn't even look like Charlotte said anything. Like maybe a word. Cause it looked like she was asking her like, "You all right? Do you need something or whatever?" And then do you see how red Charlotte's face is? Like, yeah, legit panicking. Like, look at her shoulder compared to her face, and like right here in her chest. That's the neck, I'm sorry. That girl jumping up and down didn't even realize. Like, she's just causing more stress to Charlotte. You see how she was like... Oh, yeah, that's true. I do remember that face. When Charlotte was crying on the bed because she was listening to... oh, man, what's her name? Toei and หลังจากที่ตัดสินใจไปพบหมอใช่ไหมก็เป็นซึมเศร้านะคะตามคาดแต่ว่าก็เป็นแบบเรื้อรังท
ถามว่าหนักไหม Non-patch ก็หนักหน่อย ซึ่งการรักษาตอนนี้ก็เยียวยา เพราะว่ายาที่ต้องกินเนี่ยจริงๆมันต้องเป็นยาอีกตัวหนึ่งแต่ถ้าเป็นยาเนี้ยมันกินแล้วมันจะทำงานไม่ได้ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการปรับเคมีในสมองประมาณ 1-2 เดือน ซึ่งมันจะไม่ทันตอนที่ไปเก็บตัวที่อินโดนีเซีย ก็เลยต้องกินยาอีกแบบหนึ่งไปก่อน ถามว่ามันแก้ไขตรงแต่ถ้ายาถามว่ากับหมอใช่ไหม หลังจากที่ตัดสินใจไปพบหมอใช่ไหม ก็เป็นซึมเศร้านะคะตามคาดแต่ว่าเป็นแบบ persistent disorder yeah it doesn't go away ถามว่าหนักไหมก็หนักหน่อย ซึ่งการรักษาตอนนี้ก็เยียวยา เพราะว่ายาที่ต้องกินเนี่ยจริงๆมันต้องเป็นยาอีกตัวหนึ่งแต่ถ้าเป็นยาเนี้ยมันกินแล้วมันจะทำงานไม่ได้ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการปรับเคมีในสมองประมาณ 1-2 เดือน ซึ่งมันจะไม่ทันตอนที่ไปเก็บตัวที่อินโดนีเซีย ก็เลยต้องกินยาอีกแบบหนึ่งไปก่อน ถามว่ามันแก้ไขตรงจุดไหมก็ยังซึ่งไอยาเยียวยานี่ก็ค่อนข้างก็แรงอยู่เขาเรียกว่าของพี่ฟ้าเนี่ยเขาเรียกว่ามันเกิดการเขาเรียก after shock หรือการสูญเสียหลายครั้งในชีวิตมันทำให้เราเกิดภาวะที่เขาเรียกว่าอะไรอะยอมรับความจริงไม่ได้อะไรประมาณนี้แหละเท่าที่คุยกับคุณหมอเนาะมันทำให้เราหลอกเลยแล้วตอนนี้เนี่ยถ้าคุณหมอเปรียบเทียบก็คือสภาวะจิตใจของเราเหมือนเป็นน้ำที่มันเต็มแก้วมากๆพยายามอย่าให้อะไรไปเคาะหรือทำอะไรให้มันล้นออกมาไม่งั้นเราจะกลายเป็นคนที่ก้าวร้าวมากขึ้นเขาเรียกว่าอาการของคนที่ไม่สามารถที่จะคอนโทรลอารมณ์ตัวเองได้ปกติเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยไอ้โรคพวกนี้บางทีมันจะมีเอฟเฟกต์ต่างๆที่ตามมาอย่างเช่นมันเพิ่งจะมาเป็นช่วงระยะหลังๆไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงเป็นนะเวลาที่เราเจอคนหมู่มากเยอะๆหรือว่าเราในหัวมันคิดเยอะอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบหายใจไม่ออกแล้วบางทีก็มือสั่นบ้างอะไรบ้างถือว่าให้เซ็นลายเซ็นวันนี้แบบว่าคนมาส่งที่สนามบินเยอะมากเซ็นก็เซ็นแหละแต่ว่ามือสั่นมันแบบคอนโทรลไม่ได้นะบางที Let's go back to that a little bit. I don't necessarily agree with, and there may be people that know more than me out there when it comes to treatment for depression. There's so many different medications out there that I don't know which one it is that she would be taking that is supposedly right for her, that would take 1 to 2 months for her brain chemistry to reach an equilibrium in order for her to be okay taking that medication. To me, that seems like that's not the right medication for her. There can't be just one in that drug class. Like there's so many, and there's so many, like I said, classes of antidepressants. There's anti-anxiety, like medication for panic disorders. There's so many, and if one type of medication doesn't work for you, maybe that type of class doesn't work for you, and you need to try a different class. Like there's the bad thing though about taking depression medication is that about switching it, not about taking it. But the bad thing about taking it is that most of the time it does take, like, let's say you start a new medication, they want you on it for at least a month, maybe 2 months. And then if that one doesn't work for you, then a lot of the time, depending on how, how many milligrams you are, like the higher the dose that you are taking, you need to kind of taper off before you start a new one. And that's also for insurance purposes and for like
safely taking medication and switching medication. So you need to kind of taper off the one that you're taking and then start the newer one in a lower dose, and then probably increase to the dose that you're taking, unless you just need a low dose, and then you'll be fine. But it usually takes a while for you to for your body to get used to it. But I'm thinking, this is just me, if I start having adverse effects to the medication that I'm taking, and it takes 1 to 2 months for me to like really supposedly settle within myself, and in the meantime I have to go to school, I have to work, I have to do so many different things, I have to multitask, I still have to, and for me, where I'm in medical school, for her, where she has a job where she needs to be like hyper focused. Everybody has a job where they need to, they need to focus, even just to drive, even to do daily life things. You need to be able to focus and not forget the things that you're doing, or the things that you're saying, or just go blank or feel numb. If that medication is doing that to you before that month is up, then that medication is probably not for you. Like, for instance, for me, and I'm gonna speak, not very many people know that I am on medication as well, and for a very, very long time I was against myself taking medication, not because I didn't advocate for it, because I did, but I'm very, very stubborn. And to me, I was like, well, I can get better without taking medication. That's not something that I need. I'm not that bad, type of thing. Like, I was basically gaslighting myself. Things got really bad, and turns out that I need to take it. So it hasn't not been very long that I started taking medication. I started taking the generic for Lexapro, which is escitalopram, and that's a certain category in the SSRIs, like the depression medication. But that medication basically had me sleeping pretty much 24 hours a day. If I didn't have to do something, if I didn't have to go to my rotation, have to go to the hospital, have to go to the clinic, have to do something, I was at home sleeping. If it wasn't for my puppy, if it wasn't for my dog and her basic needs, I probably would have slept on the days that I was off all day. Like, it was where I was exhausted all the time. I could not function. Genuinely could not function. And I thought it was, you go through waves of depression, sometimes you're completely fine, other times you're in your lows and you sleep a lot, you eat less or you eat more, depending on how you do. I tend to not eat, and I just sleep a lot, among other things. So to me, I was just like, okay, well, this medication is not working, and it's making me sleep even more. Because there would be days where let's say I didn't take it, I kind of just trying to gauge myself. Do not do that. Don't do as I say. And then I realized I had a little more energy than I usually would have. Spoke to my doctor about me not being even feeling safe to drive, sleeping 18 hours, 5 hours, however many hours I slept, I was still exhausted. So spoke to my doctor, switched medication. The medication I'm on currently does not do that to me. And I could tell very early on, I didn't have to be on that other medication for very long for me to realize, like, this is not for me. It's not working with my body well. Let me switch to something else. So whenever I started the one that I'm currently on, it's venlafaxine, which is like, what is it? Effexor, I think is the brand name. Anyways, it's a different type of depression medication, a different drug class. I had to kind of like start low and then go up in the dose that I'm currently at. But yeah, I'm all that to say that I do not think that medication is for her. I don't know how pharmacies, doctors, I don't know what the protocol is over there,
But for me, it's not safe, it's not normal, and there are so many other options. So yeah, hopefully by now she has found something that really works for her to where she's able to function normally, and it doesn't have like those crazy side effects that if she forgets to take it one day or whatever, it just, you know, like hopefully now she's all good. มือสั่นบ้างอะไรบ้างถือว่าลายเซ็นวันนี้แบบว่าคนมาส่งมันแบบคอนโทรลไม่ได้นะบางที เสื้อดำ There's a dog again. So cute. She's over there like, don't yell like that. Aww. Is that Pequan? Aww. No, don't make her cry. Charlotte's like, stop. Inko. Oh. Daddy Eng is back being handsome. ฟ้าฝากอะไรถึงด้อมอิงโก้ไหมคะ To the Engfa fandom. มาแรงเหรออิงโก้ตอนเนี้ย ถ้าพี่โก้กับคะ ยังไม่ง่วงค่ะ I'm not sleepy yet. I will never get over that. Like, it just cuts the whole feeling. Like, it's not even just like how the screen just goes dark. I mean, yeah, that's part of it. But also it's just like I'm feeling like different emotions, and then just like it's like a slap in the face. It's like water thrown on your face. Like literally like, wake up. Remember where you're at. You're not in Thailand. You don't fully understand this language. They don't know you. Like that's what it feels like. Alright guys, thank you for being here. Thank you for watching. Like, comment, subscribe, and I will see you guys in the next video. Peace.